มันอยู่ในพี่ยกแรกนะว่าจะกลับมาทันทีแล้วนะครับสปีน่านี่ต่อยสบายไม่เครียดนะครับมีซ้ายแย่หน้านะครับที่คุณโยพยายามจิ้ม1-2นะครับโอ้โหจิ้มขวาได้ครับทางด้านคุณโยเอาละครับแม่หลายคนอาจจะมองว่าคุณโยต้องเปิดเกมบุกโอเค EP นี้นะคะบีก็อยากพูดถึงรายการที่บีเพิ่งไปขึ้นชกมานั่นก็คือ10 Fight 10วันนี้จะขอโมโนโทนนิดนึงเพราะว่ามันเป็น EP ที่เราอยากทำแต่เหมือนในใจนึงเราก็แบบมีความกลัวคือนำด้วยความกลัวในทุกๆอย่างดีกว่าในการพูดท็อปิกนี้ในการรับงานนี้เป็นงานที่บีพูดได้เต็มปากเต็มใจเลยว่ายากที่สุดในวงการที่เคยรับมาค่ะเพราะว่ามันมากกว่าแค่เฮ้ยไปขึ้นชกแล้วจบแต่มันคือสงครามในหัวของเราอ่ะบีขอเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าจะได้เข้าใจว่าทำไมความกลัวของบีมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือความรุนแรงเป็นจุดอ่อนของบีและจุดอ่อนของหลายๆคนแต่ว่าฟังบีก่อนนะแป๊บนึงนะคือตอนเด็กอ่ะบีเกิดมากับครอบครัวและสิ่งแวดล้อมสังคมต่างๆที่เชื่อว่าความรุนแรงในการกระทำและการพูดต่อจิตใจคือการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง1เขาสอนเราแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้จนมีครั้งหนึ่งที่บีเคยตีรุ่นน้องจนเขาเจ็บแบบกรี๊ดอ่ะแล้วเสียงกรี๊ดนั้นมันเหมือนเป็นสิ่งที่ปลุกให้บีตื่นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่บอกบีว่าเราก็ไม่ชอบนี่หว่าโดนตีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวนี่หว่าทำไมเราทำเหมือนตอนนั้นความเป็นเด็กมันยังคิดไม่ได้แต่ว่ามันรู้ว่าแบบเราไม่ชอบแล้วเราทำไมแล้วหลังจากนั้นเราไม่ทำอีกเลยเสียงกรี๊ดด้วยความเจ็บปวดนั้นอ่ะมันทำให้เรารู้มันทำให้เราตื่นอะณตอนนั้นนะแล้วก็ดีใจที่ตัวเองมีเหมือนตัวเองคลิกหัวสมองมันไปคลิกแบบนั้นอะมันเป็นอะไรที่ฝังใจอะแบบทุกครั้งที่มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวในการที่เราทำผิดอะไรแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็จะโดนตำหนิตลอดโดยการกระทำโดยการใช้ความรุนแรงตีแล้วก็โรงเรียนที่บีไปนะคะไม่ว่าจะเป็นไทย International ไทยจีนไทยที่บีไปบีย้ายโรงเรียนค่อนข้างบ่อยแต่บีขอไม่พูดชื่อโรงเรียนแล้วกันแล้วก็ทุกโรงเรียนที่บีไปเนี่ยก็ prove บีเหมือนกันว่าสิ่งที่บีเจอมาที่บ้านมันเป็นเรื่องปกติที่เจอข้างนอกด้วยก็คือถ้าลืมเอาหนังสือมาลืมทำการบ้านตอบคำตอบไม่ได้คำตอบที่ครูถามในห้องที่ครูสอนมาหลังจากที่คลาสจบไม่ได้ก็จะโดนตีมันคือการที่ผู้ใหญ่แก้ไขปัญหานั่นคือสิ่งเดียวที่เรารู้มันฝังโดยที่เราไม่รู้อ่ะเพราะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆจนเรา develop ความกลัวเสียงอย่างเช่นเวลามีคนทะเลาะกันอ่ะเราอธิบายไม่ถูกเราไม่เข้าใจอาการตอนเด็กตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเรามีโฟเบียเกี่ยวกับเรื่องเสียงชื่อว่าโฟโนโฟเบียต่อให้มีฟ้าผ่ามีลูกโป่งจะแตกหรือว่าคนทะเลาะกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวกับเสียงดังที่จะเกิดขึ้นน่ะเรา freeze เรา panic attack เราหายใจไม่ออกเรากลัวไปหมดเลยอ่ะมันเป็นความกลัวที่แบบเหมือน nerve ในร่างกายของเราคือแบบเหมือน instinct มันตั้งใจที่จะวิ่งหนีตลอดเวลามัน tense มันแบบมันกลัวมัน anxious มันไม่สบายตัวมันลำบากใจมันอึดอัดมันทรมานมันเจ็บมันเป็นความเจ็บรูปแบบนึงอ่ะเราก็ไม่เคยเข้าใจตัวเองก็คิดว่าตัวเองเป็นเหมือนเป็นบ้านนิดนึงอ่ะจนโตขึ้นมาก็ได้รู้มากขึ้นพอเข้าสังคมในกรุงเทพพอเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเปลี่ยนกลุ่มสังคมที่เราเคยอยู่ว่ามันมีอีกโลกใบหนึ่งที่ไม่ได้ต้องใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาเหมือนกับว่าต้องเกิดใหม่เลยอะแบบว้าวมันมีโลกแบบนี้อยู่ด้วยเหรออันนี้บีเข้าใจว่าหลายๆคนนะหมายถึงว่าในสังคมไทยอะก็เจอมาสิ่งที่บีเจอแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งบางคนรับได้แต่หลายๆคนอาจจะมี scars ในรูปแบบอื่นก็ได้ในรูปแบบความไม่เชื่อใจคนอื่นคือความรุนแรงมันมีมาได้หลายแบบซึ่งบีอาจจะไม่ได้สามารถอธิบายได้แบบลึกขนาดนั้นเพราะว่าบีไม่ใช่แบบ therapist หรือว่าคนที่เข้าใจเรื่องนี้ดีแต่จากประสบการณ์ที่เจอมามันเป็นแบบนี้และการที่รับงานนี้งานชกต่อยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบีมากเพราะว่าขี้กลัว
แต่เราก็มีแฟนเขาก็บอกว่าความกลัวต้องไม่ใช่สิ่งที่ยูเซโนกับงานนี้นะมันก็ยังไม่เข้าสมองเราแล้วบอกไม่เป็นไรยอมกลัวแต่คือเขาพูดมาอย่างหนึ่งเขาพูดว่าโอเคเราจะพูดครั้งสุดท้ายแล้วยูก็ตัดสินใจแล้วกันว่ายูจะรับงานนี้ไหมเขาพูดว่าถ้า2 ปีหลังจากนี้เรามองกลับมาทำไมกูไม่รับงานนี้วะยูจะ regret ไหมยูจะรู้สึกแบบโถกูน่าจะรับงานนี้อะไรเงี้ยยูจะรู้สึกอย่างนั้นไหมแล้วเขาก็ลุกออกไปเขารู้จักเราไงเขารู้จักว่าแหมไม่น่าให้ความกลัวมันมาหยุดเลยอะไรเงี้ยมันมีบ้างมันมีโมเมนต์นั้นบ้างไม่ได้ regret ทุกเรื่องนะแต่อันนี้มันเป็นค่อนข้างเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นรายการใหญ่แล้วก็เป็นอะไรที่เราชอบ challenge อยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็น challenge ที่เกินตัวไปนิดนึงเขาพูดอย่างนั้นเสร็จเราก็โดยความที่เรารู้ว่าเราจะเป็นแบบนั้นแล้วเราไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเราก็เลยรับโทรศัพท์แล้วก็ say yes โอเคค่ะรับงานนี้ค่ะสู้กับพี่โยยศวดีค่ะคือเราก็ตามพี่โยยศวดีมานานมากเลยค่ะเพราะว่าเราก็เริ่มอินเรื่องกีฬาเหมือนกันเราก็อยากค่อยๆที่จะมาทำด้านกีฬามากขึ้นเพราะว่าชอบคลายเครียดรู้สึกมันใช่ทางเรามากกว่าซ้อมวันแรกเราไม่เคยเล่นมวยมาก่อนเพราะว่าพยายามอยู่ไกลๆกับกีฬาพวกที่จะต้องconflict กันในเรื่องเพราะเราแยกแยะไม่เป็นเราไม่ได้มีสมองที่สามารถแยกแยะได้ความรุนแรงคือความรุนแรงกีฬาคือกีฬาเราไม่สามารถแยกแยะได้เลยเราก็กลัวมากๆเลยซ้อมวันแรกเราก็ไม่เคยต่อยมวยจริงๆนะต่อยมวยครั้งแรกอ่ะหมายถึงว่ามวยสากลน่ะที่จะขึ้นชกเนี่ยในชีวิตต่อยแค่ครั้งเดียวหมายถึงว่ามีที่เขาชวนไปแล้วเราก็ไปต่อยครั้งเดียวในชีวิตแล้วเราก็รู้ว่าit's not me รับวันแรกก็เครียดวันแรกเลยอันนี้พูดถึง92วันที่แล้ว ที่เริ่มซ้อมเรานับเป็นวันเลย insane การซ้อมคือแบบเราก็ได้ลองหลายๆอย่างนะเราก็ไปซ้อมกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าเราคือเราสนิทกันนะเขาก็สอนแบบเคยแบบว่าโค้ชให้กับคนที่เคยต่อย10 Fight 10มาก่อนเขารู้ว่าเกมมันเป็นยังไงเขาเก่งเขาสอนฟุตเวิร์กเราก็เทรนกับเขาสักพักนึงจากนั้นเราก็ไปอีกที่หนึ่งซึ่งโค้ชบูริยาเราก็ได้มาเจอโค้ชบูริยาซึ่งเขาเป็นคนอิหร่านเนียนไม่พูดไทยนะแต่เขาสอนได้ดีมากก็คือตัวใหญ่เรากลัวเขาเรารู้สึกว่าไม่รู้จักเขาอะเนาะเรา comfortable กับคนที่เรารู้จักมากกว่ามันก็อยู่ระหว่าง2โลกด้วยความที่แบบกำลังเรียนรู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยจากนั้นมันก็ต้องมีการคุยกันกับ2ฝ่ายแล้วก็ทริปกำลังจะมาถึงไปเยอรมันแล้วเราก็จำได้ว่าเครียดมากเลยอะแบบวันแรกก็แค่แบบเดินแบบขาตกขาเลยอะแบบไม่เป็นมวยเลยอะไม่มีรูปร่าง แต่เขาบอกว่าเราเรียนเร็วซึ่งเราก็ดีใจนะที่เรามีตรงนั้นเพราะว่าเราคิดว่ามวยมันคือท่าเต้นท่ายากท่าหนึ่งเราก็ซ้อมแล้วเราก็ส่งการบ้านตลอดเวลาเราไม่ได้ไปซ้อมหรือว่าติดงานอื่นหรือว่าไปทริปเยอรมันเราก็คุยกับโค้ชบูริยาตลอดแล้วก็สกอตเราก็คุยกับเขาเหมือนกันแต่พอกลับมาเรารู้สึกว่าเราต้องเลือกละเราต้องเลือกโค้ชคนเดียวแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา distracted ไม่ได้ก็เลยเลือกโค้ชบูริยาเพราะว่า1คือมันไม่ได้มีความ attachment ขนาดนั้นน่ะอย่างกับสกอตอย่างเงี้ยคือเขาเป็นโค้ชที่ดีมากเขาสอนเราหลายอย่างมากแต่แบบว่าเราต้องเลือกทางหนึ่งเราก็เลยต้องไปเลือกคนที่เราไม่ได้สนิทใจขนาดนั้นเพราะว่ากับสกอตเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา comfortable เกินไปที่จะร้องไห้ต่อหน้าเขากับคนแปลกหน้าเราร้องยากมากจริงๆนะมันต้อง emotional จริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราขอกับคนที่ไม่รู้จักเลยละกันแบบว่าคนที่ไม่คุ้นเคยก็เลยเทรนกับโค้ชบูริยาคนเดียวยาวไปค่ะมันพยายามที่จะเก็บทุกอย่างเท่าที่จะเก็บได้อะแต่แบบในใจทุกครั้งเลยมันแบบมันกลัวนี่คือการทดลองนะว่าบีจะออกมายังไงนี่เพิ่งชกเสร็จไม่กี่วันเอาบีก็ยังรู้สึกทุกอย่างอยู่ยังรู้สึกทุกอิโมชันยังช็อกโกแลตเปียกยังแบบ I don't know แต่รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองทำได้หมายถึงว่าผ่านการซ้อมนั้นมาได้นะแล้วว่าถ้าไม่มีโค้ช2คนนี้สกอตกับบูริยาเราไปต่อไม่ได้แล้วก็อันนั้นด้วยแฟนเราเพราะคนที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยหรือว่าซ้อมด้วยโคตรสำคัญเลยแล้วเราโชคดีมากที่เรามีตรงนั้นที่ว่าเขาให้กำลังใจมันเป็นพลังดีๆอ่ะใครที่กำลังเจออะไรอยู่ที่กลัวแล้วพยายามที่จะพุชอ่ะเก่งมากนะมันยากแล้วมันมีความเจ็บรูปแบบหนึ่งที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
สิ่งที่อยู่ในหัวของเราคือมันมาเป็นคลื่นอะเนาะเราอยากให้มันจบไปแล้วเพราะว่าความกดดันที่เราให้ตัวเองมันเยอะมากเราก็บอกตัวเองว่าแบบโอยจบชกแล้วมันจะเป็น exposure therapy ที่เป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเราก็ต้องมาลุ้นตอนจบอีกครั้งตอนนี้วียังมี anxiety กับ panic attack อยู่จากความรู้สึกที่มันโหมเข้ามาเยอะมากจนบางครั้งมันเยอะเกินไปในช่วงหนึ่งของชีวิตนึกออกไหมเราอยากจะอินสไปร์คนจริงๆเราอยากอินสไปร์คนที่ขี้กลัวเหมือนเราให้ออกมาทำอะไรจะได้รู้ว่าเราทำได้มากขนาดไหนต่อให้เราทำมันจบไปแล้วผ่านไม่ผ่านดีไม่ดียังไงแต่ให้ภูมิใจไว้เถอะว่าเราได้ลงมือทำแล้วเราก็ได้รู้ข้อมูลหนึ่งเกี่ยวกับตัวเองนะเราได้เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองว่าเราควรที่จะจัดการตัวเองยังไงถ้าเราอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้อีกบีเรียนรู้โคตรเยอะเลยอะแล้วบีก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ช่วยบีมากๆเลยอะแบบคนรอบตัวสำคัญมากๆตัวเองสำคัญมากๆได้เรียนรู้ตัวเองในรูปแบบใหม่เยอะมากว้าว like it's amazing มัน amazing มากเลยในสิ่งที่เราทำอะเราคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะคะเกี่ยวกับแบบการบ็อกซ์ของบีหวังว่าทั้งหมดนี้จะอินสไปร์ใครสักคนหนึ่งนะถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจอร์นี่นี้ถามบีมาได้เลย thank you so much thank you everyone I love you and I see you next time bye